หนึ่งเมื่อนานมาแล้วยังมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่ายานินเด็กหญิงยานินอายุ12 ปีเธออาศัยอยู่กับแม่ที่บ้านหลังใหญ่ในหมู่บ้านแห่งนี้แม่ของยานินมีชื่อว่ายาดาส่วนพ่อของเธอนั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเล็กๆเด็กหญิงยานินมีหน้าตาที่น่ารักและเธอก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจแถมยังพูดจาไพเราะอ่อนหวานผู้คนในหมู่บ้านจึงรักและเอ็นดูเธอมากยานินมีคุณยายชื่อว่ายาใจยายของเธออาศัยอยู่คนละหมู่บ้านกับแม่และยานินแม่ของยานินมักจะพาเธอไปเยี่ยมคุณยายอยู่อย่างสม่ำเสมอส่วนตาของยานินนั้นเสียชีวิตไปนานแล้วเช่นเดียวกันกับพ่อของเธอและวันนี้ยานินกับแม่ก็เตรียมกับข้าวกับปลาเพื่อนำไปเยี่ยมคุณยายของเธอที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งวันนี้แม่ทำอะไรไปฝากคุณยายเหรอจ๊ะกลิ่นหอมเชียวทำไข่พะโล้จ้ะลูกส่วนของหวานก็คือลอดช่องน้ำกะทิยานินชะโงกเข้าไปมองในหม้อซึ่งแม่ของเธอกำลังตักพะโล้และลอดช่องน้ำกะทิใส่ลงในเถาปิ่นโตแล้วสองแม่ลูกก็ขับเกวียนออกไปจากหมู่บ้านข้ามป่าเขาและลำห้วยมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านของคุณยายใช้เวลาเพียงชั่วโมงเศษทั้งสองก็มาถึงหมู่บ้านของยายเพราะว่าหมู่บ้านของยานินนั้นและหมู่บ้านของคุณยายอยู่ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นักแม่อยู่หรือเปล่าจ๊ะหนูกับหลานมาเยี่ยมจ้ะอยู่จ้ะลูกเข้ามาเลยยาใจซึ่งเป็นคุณยายเปิดประตูให้ลูกและหลานสาวเข้าไปในบ้านวันนี้เรามีไข่พะโล้และลอดช่องน้ำกะทิมาฝากคุณยายด้วยนะคะยานินบอกกับคุณยายของเธอด้วยน้ำเสียงสดใสแล้วทั้ง3 คนก็ทานอาหารร่วมกันอย่างมีความสุขยาดาและยานินอยู่คุยกับคุณยายจนกระทั่งบ่ายคล้อย2 แม่ลูกจึงได้ขอตัวกลับยานินกับแม่เคยชวนคุณยายไปอยู่ด้วยกันแต่คุณยายไม่ยอมไปยายให้เหตุผลว่าเพราะคิดถึงคุณตาที่จากไปจึงไม่อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นและแล้วก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นระหว่างทางที่ยานินและยาดาแม่ของเธอกำลังขับเกวียนเพื่อกลับไปยังหมู่บ้านนั้นแม่จ๋าดูดอกไม้ป่าช่อนั้นสิจ๊ะสวยจังเลยหนูอยากได้แม่เก็บให้หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะได้สิลูกหนูรอแม่อยู่บนเกวียนนี่นะอย่าไปไหนละจ๊ะจ้ะแม่ยานินตอบกับแม่พร้อมกับพยักหน้าให้กับแม่ของเธอยาดาจึงลงจากเกวียนเพื่อไปเก็บดอกไม้ป่าช่อนั้นมาให้ลูกสาวและในขณะที่ยาดากำลังหันหลังให้ยานินผู้เป็นลูกสาวเพื่อเก็บดอกไม้ก็มีกลุ่มควันสีดำลอยอยู่รอบๆเกวียนซึ่งในตอนนี้ยานินนั่งอยู่บนเกวียนเพียงลำพังกลุ่มควันสีดำกลุ่มนั้นลอยวนอยู่รอบเกวียนสักพักมันก็รวมตัวกันพุ่งเข้าไปในจมูกของยานินพอควันสีดำลอยเข้าไปในจมูกของเธอจนหมดแล้วดวงตาของเธอก็มีสีแดงก่ำเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะกลับมาเป็นปกติได้แล้วจ้ะลูกนี่ช่อดอกไม้ที่หนูอยากได้ไงจ๊ะขอบคุณมากจ้ะแม่เธอยื่นมือไปรับดอกไม้จากแม่ของเธอและยกมันขึ้นมาสูดดมดวงตาของเธอก็เรืองแสงสีแดงขึ้นมาแวบหนึ่ง
แต่ทว่ายาดาไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใดๆเธอยังคงขับเกวียนต่อจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านที่ยาดาและยานินอยู่นั้นชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเลี้ยงวัวรวมถึงที่บ้านของยานินด้วยในทุกๆวันในตอนเช้ายานินจะช่วยแม่ของเธอนำวัวออกไปเลี้ยงที่ลานกว้างใกล้ๆกับหมู่บ้านพร้อมกับวัวของชาวบ้านคนอื่นๆอีกหลายสิบตัวเมื่อปล่อยวัวให้เลาะเล็มหญ้าเรียบร้อยแล้วยานินก็จะวิ่งไปเล่นกับเพื่อนๆของเธอที่นำวัวมาเลี้ยงด้วยเช่นกันซึ่งเป็นเด็กวัยไล่เลี่ยกันกับเธอนั่นเองขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะชนเธอยานินนั่งกุมหัวเข่าของตัวเองและร้องไห้เสียงดังเด็กๆหลายคนวิ่งมาดูและช่วยกันพยุงยานินให้ลุกขึ้นเข่าของเด็กน้อยมีเลือดไหลซึมออกมาเธอหกล้มเพราะไข่วิ่งมาชนกับเธอไอ้ไข่หน้าตาอัปลักษณ์แล้วยังซุ่มซ่ามอีกนะเองนั่นสิไปเถอะยานินเดี๋ยวพวกเราช่วยทำแผลให้เหล่าบรรดาเด็กๆช่วยกันประคองยานินไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่และนำน้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่เด็กๆห่อมาเพื่อไว้กินแก้กระหายล้างแผลให้กับเธอยานินหันไปส่งสายตาเยาะเย้ยให้กับไข่และสยะยิ้มให้เขาอย่างน่ากลัวไข่รู้สึกแปลกใจเพราะว่าปกติแล้วยานินนั้นจะไม่มีกิริยาท่าทางแบบนี้กับใครเธอมักจะใจดีและอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอแม้กระทั่งกับพวกเขาซึ่งเป็นเพียงเด็กกำพร้าและขาเป๋เพียงคนหนึ่งเท่านั้นเธอก็ไม่เคยแสดงกิริยาแบบเมื่อสักครู่ใส่เลยไอ้ไข่ไปได้แล้วมัวยืนมองอะไรอยู่ได้เพื่อนอีกคนเอ่ยขึ้นอย่าไปว่าใครเขาเลยจ้าเธอก็อย่างนี้แหละยานินชอบใจดีกับมันอยู่เรื่อยการสนทนาระหว่างเด็กๆจะเป็นยังไงต่อไปใครไม่ได้ยินอีกแล้วเพราะเขาเดินออกไปจากตรงนั้นเสียก่อนเขาไม่ได้นึกโกรธเด็กพวกนั้นเลยแต่เขาแค่แปลกใจกับกิริยาท่าทางของยานินมากกว่าไข่เป็นเด็กชายอายุ13 ปีเขาเป็นเด็กกำพร้าที่มีคนนำมาทิ้งไว้ที่หน้าหมู่บ้านตั้งแต่ยังแบเบาะผู้นำหมู่บ้านจึงได้นำเขามาเลี้ยงเอาไว้นอกจากจะเป็นเด็กกำพร้าแล้วไข่ยังพิการขาเป๋มาตั้งแต่กำเนิดแถมยังมีผิวที่ดำคล้ำจึงทำให้เด็กๆคนในหมู่บ้านรังเกียจเขามีหน้าที่นำวัวของผู้นำหมู่บ้านไปเลี้ยงที่ลานกว้างข้างๆหมู่บ้านด้วยกันแม้จะถูกรังเกียจจากผู้คนในหมู่บ้านก็ตามแต่ว่าก็ยังมีอยู่ครอบครัวหนึ่งที่ยังรักและเมตตาเขาครอบครัวนั้นก็คือครอบครัวของยานินทั้งยานินและยาดามักจะแบ่งกับข้าวและขนมรวมทั้งเสื้อผ้าให้เขาเสมอและมักจะชวนเขาไปทานข้าวที่บ้านด้วยกันเป็นประจำแต่พอมาวันนี้พอเขาได้เห็นแววตาและรอยยิ้มของยานินเขาก็รู้สึกไม่สบายใจไข่จึงคิดจะไปที่บ้านของยานินในเย็นวันนี้หลังจากที่ต้อนวัวเข้าคอกเสร็จแล้วแต่แล้วไข่ก็ได้ไปที่บ้านของยานินในตอนค่ำแทนเพราะมีวัวตัวหนึ่งตกลูกพอดีเขาจึงต้องคอยดูแลมันพอไข่ไปถึงเขาก็ต้องแปลกใจเพราะว่าในบ้านของยานินตอนนี้เงียบและมืดสนิทไม่มีเสียงคนหรือแสงไฟจากตะเกียงเลยมีเพียงเสียงหายใจดังครืดคราดของวัวที่อยู่ในคอกเพียงเท่านั้นไข่ค่อยๆย่องขึ้นไปบนบ้านพอเขาโผล่พ้นบันไดขึ้นไปบนชานบ้านเขาก็ต้องตกตะลึงเพราะภาพที่เขาเห็นก็คือยานินกำลังทำร้ายยาดาแม่ของตัวเองอยู่
โดยที่ยาดาไม่มีเสียงร้องเพียงสักแอะและไม่ขยับแม้เพียงสักนิดราวกับว่ายาดาเธอถูกสะกดจิตเอาไว้ไข่เองก็มัวแต่ตกใจพอได้สติจะเข้าไปช่วยยาดาแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเธอถูกยานินทำร้ายจนเสียชีวิตทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไม่ถึงเสี้ยววินาทีไข่รู้ได้ทันทีว่ายานินที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่ยานินที่เขาเคยรู้จักเพราะดวงตายามนี้ของเธอแดงฉานราวกับสีเลือดยานินหันขวับมาเพราะเสียงอุทานของไข่เธอเดินย่าง3 ขุมเข้ามาหาเขาไข่รีบวิ่งลงบันไดไปทันทีช่วยด้วยช่วยด้วยพอไข่วิ่งมาถึงบริเวณบ้านของผู้นำหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ผู้นำหมู่บ้านก็รีบออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะตกใจเสียงตะโกนของเขาเอ็งเป็นอะไรวะไอ้ไข่ลุงช่วยด้วยปีศาจปีศาจปีศาจที่ไหนของแกวะฮะไอ้ไข่เขารวบรวมสติที่กระเจิดกระเจิงแล้วจึงเล่าเหตุการณ์ที่เขาเพิ่งได้ประสบมาให้กับผู้นำหมู่บ้านได้ฟังรวมถึงเรื่องดวงตาอันแดงฉานของยานินด้วยพอได้ฟังที่ไข่เล่าเขาก็รีบวิ่งไปที่บ้านของยานินทันทีระหว่างนั้นเขาก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านไปด้วยพอไข่และผู้นำหมู่บ้านรวมทั้งชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งมาถึงที่บ้านของยานินทุกคนก็พบว่ายานินนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆศพยาดาแม่ของเธอ แม่จ๋าแม่ฟื้นขึ้นมาสิจ๊ะเธอร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจจนผู้คนที่พบเห็นต่างเวทนาและสงสารเกิดอะไรขึ้นยานินแล้วทำไมยาดาถึงได้ตายล่ะหมาป่าจ้ะลุงมีหมาป่าออกมาแล้วก็มาขย้ำแม่ของหนูตกใจกลัวมากแม่บอกให้หนูรีบวิ่งหนีไปแล้วมันก็ฆ่าแม่หนูด้วยมันฆ่าแม่หนูตายจ้ะลุงฮือเธอร้องไห้ฟูมฟายอย่างน่าเวทนาผู้นำหมู่บ้านจึงหันไปด่าไอ้ไข่ทันทีไอ้ไข่ไหนเองบอกว่าหนูยานินเป็นปีศาจไงแล้วนี่อะไรฝีมือของหมาป่าชัดๆแต่ว่าฉันเห็นจริงๆนะว่าคนที่ฆ่านะยาดาก็คือยานินแล้วดวงตาของเธอก็แดงฉานราวกับสีเลือดด้วยนะลุงหนูยานินจะฆ่าแม่ของตัวเองทำไมอีกอย่างยานินก็เป็นเพียงเด็กผู้หญิงอ่อนแอเท่านั้นจะสามารถฆ่าคนได้ยังไงกันล่ะนั่นนะสิเองพูดจาอะไรเหลวไหลนะไอ้ไข่ไปไกลๆเลยนะชาวบ้านอีกคนหนึ่งตะโกนไล่ไข่แต่ว่าข้าเห็นจริงๆนะข้าเห็นกับตาข้าเลยแกมันก็แค่เด็กเลี้ยงวัวแถมยังรูปชั่วตัวดำอย่ามาพูดจาใส่ร้ายหนูยานินไปรีบไปไกลๆก่อนที่ข้าจะมีน้ำโหผู้นำหมู่บ้านไล่ให้ไข่ไปไกลๆไข่ได้แต่ฮึดฮัดในใจแต่พอเขาสบตากับยานินเธอก็ส่งสายตาเยาะเย้ยให้กับเขาพร้อมทั้งสยะยิ้มอย่างชั่วร้ายเขามองทุกคนในที่นั้นแต่รู้สึกว่าจะไม่มีใครสังเกตเห็นกิริยาอาการของยานินเลยไข่ลงจากบ้านของเธอด้วยความโมโหและไม่พอใจและเขาก็เสียใจมากที่เขาพูดความจริงแล้วไม่มีใครเชื่อแล้วไข่ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะขณะที่เขากำลังเดินไปที่บ้านของผู้นำหมู่บ้านยานินก็เดินมาดักหน้าเขาเฮ้ยตกใจหมดเลย อย่าคิดว่าจะมีใครเชื่อแกง่ายๆพวกมนุษย์หน้าโง่พวกนั้นมันก็มองคนแค่ภายนอกเท่านั้นแหละยิ่งภาพลักษณ์ดูดีและน่าสงสารเหมือนยานินยิ่งหลอกพวกมันได้ง่าย ไข่รีบวิ่งหนียานินยังไม่คิดชีวิต
เขารู้สึกหวาดกลัวและแน่ใจแล้วว่ายานินคนนี้ไม่ใช่ยานินคนเดิมมันจะต้องเป็นปีศาจแน่ๆงานศพของยาดาถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายคุณยายยาใจก็เดินทางมาร่วมงานศพของลูกสาวด้วยและก็เสียใจเป็นอย่างมากสองยายหลานยืนกอดคอกันร้องไห้ในงานศพหนูไปอยู่กับยายนะลูกอยู่ที่นี่คนเดียวมันอันตรายไม่เป็นไรจ้ะยายหนูจะอยู่ที่นี่แหละไม่มีอันตรายอะไรหรอกชาวบ้านที่นี่ก็เอ็นดูหนูทุกคนจ้ะถ้าอย่างนั้นก็ตามใจหนูเถอะจ้ะดูแลตัวเองดีๆมีอะไรก็ไปหายายนะลูกยานินปฏิเสธคำชวนของคุณยายยาใจไม่อยากบังคับหลานถึงแม้ว่าจะเป็นห่วงหลานมากแค่ไหนก็ตามแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่คุณยายยังสงสัยอยู่นั่นก็คือเวลาที่สบตากับหลานสาวแววตาของยานินนั้นดูแปลกไปมันดูแข็งทื่อและไร้แววตาของชีวิตชีวาแต่ว่าคุณยายก็คิดว่าคงเป็นเพราะหลานสาวเสียใจที่แม่เพิ่งเสียไปหลังจากที่จัดงานศพของลูกสาวและฝากฝังหลานสาวไว้กับผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านเรียบร้อยแล้วคุณยายก็เดินทางกลับหมู่บ้านหลังจากงานศพของยาดาผ่านพ้นไปแล้วในหมู่บ้านภูทองก็เกิดเหตุที่น่าหวาดกลัวขึ้นมีวัวค่อยๆทยอยตายคืนละ1 ตัวและสภาพของวัวแต่ละตัวก็มีสภาพคล้ายศพของยาดาชาวบ้านต่างก็วิจารณ์ไปต่างๆนานาและเชื่อว่าเป็นฝีมือของหมาป่ามีเพียงไข่เท่านั้นที่รู้ว่าเป็นฝีมือของยานินไข่ได้บอกผู้นำหมู่บ้านอีกครั้งว่าไม่ใช่ฝีมือของหมาป่าแต่ว่ามันเป็นฝีมือของปีศาจที่แฝงอยู่ในร่างของยานินแต่ผู้นำหมู่บ้านก็ไม่เชื่อซ้ำอย่างไล่ตะเพิดเขาให้ไปไกลๆเสียอีกไข่จึงทำได้เพียงคอยเฝ้าระวังฝูงวัวที่เขาเลี้ยงเพียงเท่านั้นเวลาผ่านไปเพียงแค่3 เดือนวัวของชาวบ้านก็ล้มตายเป็นจำนวนมากจนแทบหมดหมู่บ้านรวมถึงวัวในฝูงของไข่ด้วยไข่จึงคิดหาวิธีที่จะเปิดโปงยานินให้ชาวบ้านได้รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอแต่พูดยังไงก็ไม่มีใครเชื่อเขาจนกระทั่งวันหนึ่งคุณยายก็เดินทางมาเยี่ยมหลานสาวโดยที่ไม่ได้บอกยานินล่วงหน้าเพราะเธอเป็นห่วงเกรงว่าหมาป่าที่มันไล่ฆ่าวัวของชาวบ้านจะทำร้ายยานินหลานสาวจึงได้รีบมาอย่างกระทันหันเธอรีบตรงไปที่บ้านของหลานสาวทันทีและก็ต้องตกใจเพราะว่าจมูกของคุณยายนั้นปะทะกับกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงในตอนแรกเธอคิดว่ายานินอาจจะเป็นอะไรไปจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านแต่สิ่งที่คุณยายพบนั่นก็คือโครงกระดูกและซากวัวมากมายหลายตัวกองพะเนินอยู่บนนั้นคุณยายตกใจมากแต่ก็ยังพอมีสติเพราะภาพดวงตาแข็งที่ไร้แววของยานินโผล่แวบเข้ามาในหัวของเธอพอดีคุณยายจึงรีบลงจากบ้านและเดินห่างออกจากบ้านของหลานสาวในทันทีเธอเดินผ่านทุ่งกว้างที่ชาวบ้านนำวัวมาเลี้ยงและก็พบเจอเข้ากับไข่พอดีคุณยายนึกถึงแววตาของไข่ที่มองยานินด้วยความบาดกลัวในวันเผาศพของยาดาเธอจึงเดินตรงเข้าไปหาคุณยายสวัสดีครับมาเยี่ยมยานินเหรอครับใช่แล้วจ้ะมาเยี่ยมยานินแต่ก็ไม่เจอหรอกนะใครเห็นยานินบ้างหรือเปล่าไข่สายหน้าแล้วก็ไม่พูดอะไรต่อคุณยายจึงคิดจะถามอะไรบางอย่างกับไข่คุณยายจ๊ะมาทำไมไม่บอกหนูล่วงหน้าล่ะจ๊ะเสียงของยานินก็ดังขึ้นคุณยายจึงเลิกล้มความคิดที่จะพูดอะไรบางอย่างกับไข่
ยายเป็นห่วงหนูนะจ๊ะจึงรีบมาโดยไม่ได้บอก ยายกำลังจะไปหาหนูที่บ้านอยู่พอดี คุณยายพูดโกหกหลานสาวเพราะแท้จริงแล้วเธอเพิ่งมาจากบ้านของยานินสักครู่นี้เอง ถ้าอย่างนั้นเราไปที่บ้านกันเถอะจ้ะยาย คุณยายจำต้องตามหลานสาวไปที่บ้านของเธอ แต่ทว่ากลับมารอบนี้บ้านของยานินกลับสะอาดสะอ้านราวกับว่าภาพกองกระดูกและซากวัวที่ยาใจเห็นเมื่อสักครู่เป็นเพียงภาพลวงตา อยู่พูดคุยกับยานินสักพักคุณยายก็ขอตัวกลับถึงแม้ว่าหลานสาวจะขอให้เธอทานข้าวกลางวันก่อนคุณยายก็ไม่ยอมเธออ้างว่าเกรงจะค่ำมืดเสียก่อนที่จะกลับไปถึงหมู่บ้านยานินก็ไม่ได้คิดสงสัยอะไรจึงห่อข้าวให้ยายไปทานระหว่างทางด้วยยานินไปส่งคนยายถึงปากทางเข้าหมู่บ้านราวกับเธอจะรู้ว่าคุณยายนั้นจะพูดอะไรบางอย่างกับใครสองยายหลานโบกมือให้แก่กันแล้วคุณยายก็ขับเกวียนออกจากหมู่บ้านทันทีส่วนห่อข้าวที่หลานสาวห่อให้เธอนั้นเธอได้โยนทิ้งลงพื้นปรากฏว่าในห่อข้าวนั้นมีหนอนไต่ยัวเยี้ยเต็มไปหมดคุณยายนึกขอบคุณตัวเองที่ไม่ได้กินข้าวในห่อนั้นไม่อย่างนั้นเจ้าหนอนที่ไต่ยัวเยี้ยอยู่ที่พื้นคงลงไปอยู่ในท้องของเธออย่างแน่นอนคุณยายขับเกวียนออกมาได้สักพักจนแน่ใจว่ายานินได้กลับบ้านไปแล้วเธอก็กระโดดลงจากเกวียนและปล่อยให้วัวเทียมเกวียนเดินทางต่อไปส่วนตัวเธอนั้นได้ย้อนกลับไปยังหมู่บ้านภูทองอีกครั้งเจ้าวัวแสนรู้ซึ่งจำทางกลับหมู่บ้านได้ก็ลากเกวียนไปตามทางแม้ไม่มีคนขับก็ตามคุณยายกลับมาพบกับไข่ที่ตอนนี้เขากำลังพาวัวไปกินน้ำที่ลำห้วยพอดียาใจถือโอกาสนี้พูดกับเขาไข่เจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่ายานินไม่ใช่ยานินใช่ครับคุณยายน้ายาดาก็ถูกปีศาจในร่างของยานินฆ่าตายและวัวทุกตัวที่ตายไปก็เป็นฝีมือของเธอผมเกรงว่าถ้าวัวทุกตัวในหมู่บ้านตายหมดก็คงจะถึงคราวของผู้คนในหมู่บ้านภูทองแห่งนี้ผมเคยบอกทุกคนในหมู่บ้านแต่ก็ไม่มีใครเชื่อผมว่ายานินคือฆาตกรกลับมาหาว่าคนที่อัปลักษณ์อย่างผมเป็นคนโกหกแต่ยายเชื่อเองนะแล้วเราจะทำอย่างไรกันดีถึงจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของยานินว่าแท้จริงแล้วยานินถูกปีศาจเข้าสิงให้ชาวบ้านได้รับรู้แล้วคุณยายก็ได้เล่าเรื่องที่เธอได้ประสบพบเจอให้กับไข่ได้รับรู้พร้อมกับปรึกษาหารือกันว่าจะทำอย่างไรกันดีถึงจะเปิดโปงเธอได้แล้วคุณยายก็นึกขึ้นมาได้ว่าที่หมู่บ้านของเธอมีผู้นำหมู่บ้านที่มีคาถาอาคมคงปราบปีศาจที่สิงอยู่ในร่างของยานินได้แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรให้ยานินยอมเดินทางไปยังหมู่บ้านของเธอไข่จึงรับอาสาเป็นคนล่อยานินไปที่หมู่บ้านของคุณยายเองเมื่อตกลงกันได้ตามนี้คุณยายก็เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านส่วนไข่นั้นก็ไปปล่อยข่าวว่าคุณยายของยานินไม่สบายหลายวันต่อมาผู้นำหมู่บ้านก็ได้ไปหายานินที่บ้านเพื่อบอกให้ยานินได้รู้ว่าคุณยายของเธอนั้นไม่สบายมากหนูยานินพักนี้ไม่ค่อยเจอหน้าเจอตาเลยได้ยินข่าวว่าคุณยายของหนูไม่ค่อยสบายหนูว่าลุงน่าจะไปเยี่ยมแกหน่อยนะจ๊ะจริงเหรอจ๊ะลุงได้จ้ะเดี๋ยวหนูจะไปเยี่ยมแกพรุ่งนี้จ้ะขอบคุณลุงมากนะจ๊ะที่มาส่งข่าวเมื่อแจ้งข่าวให้ยานินรับรู้แล้วผู้นำหมู่บ้านก็ขอตัวกลับยานินจึงเตรียมตัวออกเดินทางเพื่อไปเยี่ยมคุณยายของเธอถึงแม้แท้ที่จริงเธอจะไม่อยากไปก็ตามแต่ถ้าหากไม่ไปก็เกรงว่าผู้คนในหมู่บ้านจะสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของเธอ
ไข่พอรู้ว่ายานินจะเดินทางไปเยี่ยมคุณยายในวันพรุ่งนี้ เขาก็รีบเดินทางไปส่งข่าวให้กับคุณยายในตอนกลางคืน พอไข่มาถึงก็บอกกับคุณยายว่ายานินจะมาเยี่ยมที่บ้านในวันพรุ่งนี้ คุณยายยาใจกับไข่จึงได้ไปขอวิธีปราบปีศาจกับผู้นำหมู่บ้านจอมขมังเวก เขาหลับตาและนั่งสมาธิอึดใจเดียวก็ลืมตาขึ้นและบอกกับยาใจและไข่ว่าแท้จริงแล้วยานินนั้นได้ตายไปตั้งแต่วันที่เธอเดินทางมาเยี่ยมยาใจเมื่อคราวที่แล้วด้วยหน้าตาที่น่ารักและลักษณะนิสัยที่อ่อนโยนของยานินไปถูกตาต้องใจของปีศาจเข้ามันจึงฆ่าเธอแล้วก็เข้าสิงร่างของเธอที่มันเลือกยานินก็เพราะภาพลักษณ์ของยานินนั้นดูดีจึงไม่มีใครเชื่อง่ายๆว่าเธอเป็นปีศาจและสามารถฆ่าคนได้วิธีปราบปีศาจนั่นก็คือต้องล่อให้มันเข้ามาอยู่ในกรงเวทมนต์ให้ได้ไข่กับยาใจจึงได้นำกรงเวทมนต์นั้นไปซ่อนไว้ในห้องนอนของคุณยายพอถึงรุ่งเช้าคุณยายยาใจก็ขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงเพื่อรอให้ยานินนั้นมาเยี่ยมส่วนไข่ก็แอบอยู่ใต้เตียงเพื่อคอยตัดเชือกที่มัดกรงเวทมนต์ที่แขวนอยู่บนเพดานหากยานินเข้ามาอยู่ใต้กรงแห่งเวทมนต์เรียบร้อยแล้วคุณยายจ๊ะหนูมาเยี่ยมจ้ะยายนอนอยู่บนเตียงยายไม่สบายลุกไม่ไหวหนูเปิดประตูเข้ามาได้เลยจ้ะเสียงของยานินที่ดังมาจากหน้าประตูเอ่ยออกมาคุณยายยาใจจึงได้บอกให้เธอเข้ามาในบ้านยานินลังเลอยู่ครู่หนึ่งเธอจึงเปิดประตูเข้ามาทำไมในนี้มืดจังจ๊ะทำไมยายไม่จุดตะเกียงล่ะจ๊ะยายแสบตาจ้ะอย่าจุดตะเกียงเลยไหนหนูเดินเข้ามาใกล้ๆยายหน่อยสิจ๊ะยายมองหน้าหนูไม่ชัดเลยด้วยความที่ไม่ระแวงสงสัยยานินจึงค่อยๆเดินเข้าไปที่ข้างเตียงที่คุณยายของเธอนอนอยู่และทันใดนั้นเองทันทีที่ยานินเดินเข้ามาอยู่ใต้รัศมีของกรงแห่งเวทมนต์ใครก็ตัดเชือกทันทียานินแงนหน้ามองกรงที่กำลังตกลงมาใส่ครอบตัวของเธอเอาไว้คิดจะเบี่ยงตัวหลบหนีแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วพอกรงแห่งเวทมนต์ตกลงมาครอบร่างของยานินเอาไว้เธอก็กรีดร้องพร้อมกับคืนร่างเป็นปีศาจทันทีคุณยายรีบลุกขึ้นจากเตียงและไข่ก็รีบคลานออกมาจากใต้เตียงทั้งสองคนนำผ้าสีดำผืนใหญ่มาคลุมกรงเอาไว้และยกกรงแห่งเวทมนต์ที่ขังปีศาจเอาไว้ไปให้ผู้นำหมู่บ้านจอมขมังเวทแล้วทุกคนในหมู่บ้านก็รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วนั้นสิ่งที่ฆ่ายาดาและฆ่าวัวในหมู่บ้านไม่ใช่หมาป่าแต่มันคือปีศาจที่สิงอยู่ในร่างของยานินนั่นเองตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาไข่พูดความจริงมาตลอดแต่กลับไม่มีใครเชื่อเขาเลยเพียงเพราะหน้าตาและรูปลักษณ์ที่อัปลักษณ์ของเขาหลังจากนั้นชาวบ้านก็ทำดีกับไข่มากขึ้นเขาจึงได้อยู่ในหมู่บ้านภูทองนี้อย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา